สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีสูตรคุกกี้ข้าวโอ๊ตง่ายๆมาฝากกันค่ะสูตรนี้ทำง่ายมากๆแล้วก็ส่วนผสมไม่มากอีกเช่นเคยนะคะยากๆเราไม่ทำค่ะเราทำง่ายๆนะคะสูตรนี้นะคะเราจะใช้แป้งข้าวโอ๊ตเป็นหลักนะคะเราจะไม่ใช้แป้งขาวจะไม่ใส่ไข่แล้วก็ไม่ใส่เนยไม่ใส่น้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะใส่เมล็ดแฟลกซ์ปั่นลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็บวกน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นเราก็จะพักเขาทิ้งไว้นะคะประมาณ 5-10 นาทีค่ะจากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนผสมของแห้งกันนะคะเราจะใส่แป้งข้าวโอ๊ตลงไปในชามผสมค่ะจากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังก๊วยแล้วก็ผงฟูค่ะจากนั้นก็จะใส่ผงอบเชยลงไปค่ะแล้วก็เกลือชมพูค่ะเราก็จะคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราก็จะใส่เมล็ดแฟลกซ์ที่เราพักทิ้งไว้นะคะหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็เมเปิลไซรัปค่ะหลังจากนั้นก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้เราจำเป็นต้องใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะถ้าเพื่อนๆใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยตัวคุกกี้จะออกมาแห้งมากเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราใช้แป้งข้าวโอ๊ตนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการไขมันนะคะเพื่อที่จะทำให้คุกกี้ของเราเนี่ยไม่มี texture ที่แห้งเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เมล็ดวอลนัทสับลงไปนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นเมล็ดเพคานก็ได้นะคะหรือว่าใครจะใช้เป็นธัญพืชชนิดอื่นก็ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกรอบค่ะ texture ของตัวเนื้อคุกกี้โดเนี่ยค่ะควรจะเป็น texture ที่คล้ายๆกับคุกกี้โดทั่วไปนะคะไม่แห้งมากแล้วก็ไม่เละจนแฉะนะคะก็เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเป้ก็จะใช้ที่ตัดคุกกี้นะคะแล้วก็จะทาน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อที่ตัวคุกกี้โดจะได้ไม่ติดนะคะเราก็จะตักวางลงบนถาดเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะกดคุกกี้ให้แบนนะคะแล้วก็แต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เป้ใช้วันนี้ก็คืออบแล้วเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะเป็นเวลา 12-15 นาทีนะคะคุกกี้ก็จะพองตัวขึ้นแบบนี้เลยค่ะหลังจากอบเสร็จแล้วก็นำไปพักต่อบนตะแกรงนะคะเมื่อเย็นสนิทแล้วก็มาใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุกกี้ข้าวโอ๊ตวีแกนสูตรนี้นะคะส่วนผสมไม่มากอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ง่ายสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆสามารถใช้ธัญพืชชนิดอื่นที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะก็สามารถทำเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนหรือคนสนิทก็เป็นไอเดียหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นคุกกี้เพื่อสุขภาพเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้คุกกี้มีความกรอบมากกว่านี้นะคะก็อบไปจนถึง15นาทีเลยก็ได้นะคะแต่ว่าในวิดีโอเนี่ยเป้อบประมาณ12นาทีนะคะก็จะได้คุกกี้ข้าวโอ๊ตง่ายๆแบบนี้ค่ะจากนั้นก็นำใส่กล่องนะคะแล้วก็ปิดฝานะคะเพื่อที่จะได้เก็บไว้ทานหลายวันนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ